ม้าไม้เมืองทรอยสร้างได้จริงไหมสิ่งที่ยากที่สุดอาจไม่ใช่การสร้างไม้ให้เป็นรูปร่างม้าแต่สิ่งที่ยากจริงๆคือการทำอย่างไรให้ศัตรูยอมลากกับดักขนาดยักษ์นี้เข้าเมืองด้วยตัวเองหากอ้างอิงความเป็นจริงกองทัพกรีกคงไม่ได้ไปตัดไม้ใหม่ในป่าความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือพวกเขาหรือไม้จากค่ายทหารและกำแพงไม้ที่พวกเขาสร้างล้อมตัวเองไว้ตลอด10 ปีซึ่งเป็นไม้ที่แปรรูปและพึงลมมาแล้วที่พร้อมประกอบทันทีและตำนานก็เล่าว่ากรีกเผาค่ายทิ้งก่อนถอนทัพอยู่แล้วและม้าไม้นี้ถูกเล่าว่าใช้เวลาสร้างเพียงแค่ประมาณ3 วันซึ่งโครงสร้างจริงๆจะดูหยาบกว่าในตำนานบรรยายไว้มากแต่ก็ยังดูน่าเชื่อถือรูปร่างจึงอาจดูคล้ายหอคอยไม้ที่วางอยู่บนล้อหรือลูกกลิ้งไม้โครงสร้างภายนอกจะทำให้ดูเป็นม้าส่วนภายในใช้คานรับน้ำหนักปิดด้วยแผ่นไม้ทับอีกทีที่มีชื่อเรียกว่างานไม้แบบร่องเดือยตอกหมุดเป็นเทคนิคที่ช่างต่อเรือนในยุคสำริดนิยมใช้กันแล้วข้างในม้าไม้จะซ่อนคนได้แค่ไหนตำนานแต่ละฉบับให้ตัวเลขไม่ตรงกันซึ่งแปลว่าไม่มีใครรู้จริงๆแต่ถ้าคิดจากพื้นที่น้ำหนักความร้อนอากาศตัวเลขที่เป็นไปได้นั้นควรอยู่ที่ประมาณ 15-20 คนเพราะภารกิจของพวกเขาคือการออกจากม้าให้เงียบที่สุดเพื่อทำการเปิดประตูเมืองศัตรูให้ได้อาวุธจึงควรเป็นดาบสั้นหรือกฤษสำริดขวานขนาดเล็กและเชือกอุปกรณ์ทุกชิ้นอาจต้องห่อด้วยหนังหรือผ้าเพราะในตำนานยังมีส่วนที่เล่าว่าม้าไม้สะดุดกระแทกอยู่หลายครั้งและทุกครั้งที่เกิดการกระแทกก็เกิดเสียงอาวุธกระทบกันจากการวิเคราะห์พวกเขาต้องเข้าไปนั่งรวมๆแล้วน่าจะเกิน20 ชั่วโมงซึ่งภารกิจนี้ไม่น่าจะมีเสบียงสำรองสิ่งที่คาดว่าจะมีน่าจะเพียงน้ำจิบประทังชีวิตเท่านั้นและโครงไม้ยังต้องมีช่องระบายอากาศที่มองไม่เห็นจากภายนอกได้ถ้าม้าปิดทึบโดยไม่มีการถ่ายเทอากาศข้างในนั้นจะเต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์และตัวที่จะฆ่าพวกเขาจริงๆนั้นจะไม่ใช่การขาดออกซิเจนแต่คือคาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจของพวกเขาเองและศัตรูไม่รู้จริงๆหรือว่ามีคนแอบซ่อนอยู่ซึ่งกรีกพวกเขาทิ้งชายคนหนึ่งให้แซงถูกจับเพื่อเล่าอุบายว่ากองทัพกรีกล้มเลิกการปิดล้อมและถอนตัวกลับบ้านไปแล้วยิ่งไปกว่านั้นชาวทรอยเลือกความเชื่อที่ว่าของถวายแด่เทพเจ้าไม่ควรถูกทำลายและการลบหลู่อาจนำภัยมาสู่เมืองเมื่อสงครามที่กินเวลายืดเยื้อมาอย่างยาวนานทำให้ชาวทรอยย่อมอยากเชื่อว่าสงครามจบไปแล้วจริงๆความต้องการเหล่านั้นอาจทำให้เกิดความลำเอียงที่ทำให้คนเราเลือกเชื่อข้อมูลที่ตรงกับสิ่งที่อยากให้เป็นจริงและทั้งหมดนี้เคยเกิดขึ้นจริงไหมที่ฮิสาลิกโบราณคดีพบเมืองยุคสำริดตอนปลายเมืองหนึ่งที่ถูกทำลายด้วยไฟแต่หลักฐานเหล่านั้นไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนเผายืนยันไม่ได้ว่าเผาด้วยอุบายอะไรเพราะอุบายไม่ทิ้งชั้นตะกอนอุบายอาจเป็นกลยุทธ์บางอย่างที่ถูกเล่าต่อและอาจขยายจนกลายเป็นตำนานและสิ่งที่เปิดประตูให้ศัตรูเข้าไปในคืนนั้นอาจไม่ใช่ม้าไม้มันอาจเป็นความหวังของผู้คนที่อยากเชื่อว่าสงครามได้จบลงแล้ว